รยากาศที่ชายหาดพัทยานะคะด้านโน้นมองไปก็เป็นพัทยาเหนือถ้าตามลงมาเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นพัทยากลางนะคะเลยไปด้านโน้นนะคะตามถนนเลียบชายหาดพัทยาไปเรื่อยๆจะเป็นพัทยาใต้ก็จบชายหาดพัทยาถัดไปฝั่งโน้นก็เป็นจอมเทียนนะคะดูบรรยากาศที่ทะเลนะคะวันนี้คลื่นลมแรงค่ะเดี๋ยวคลื่นสูงคลื่นใหญ่ซัดเข้ามาลูกแล้วลูกเล่าค่ะน้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นักเลยนะคะเรือต่างๆก็ลอยคออยู่ในทะเลนั่นแหละค่ะคงไม่ออกไปไกลเพราะว่าคลื่นลมแรงจริงๆแล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวลงว่ายน้ำนะคะเลยค่ะชายหาดมีนักท่องเที่ยวบางส่วนนอนอาบแดดนั่งอาบแดดอยู่นะคะดูคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งนะคะโอ้โหถาโถมเข้ามาลูกแล้วลูกเล่าดูค่ะหูทุนที่ลอยน้ำบางทีก็หลุดกระจุยเลยนะคะแล้วค่ะเหมือนทะเลคลั่งเลยค่ะดูว้าวถ้าอยู่ที่ชายหาดขึ้นแรงลมแรงขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงละค่ะอยู่กลางทะเลหรืออยู่ข้างนอกออกไปลมก็จะแรงนะคะคลื่นก็จะสูงจะแรงด้วยผมไม่กล้าออกเรือแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะดูค่ะคลื่นลมแรงจริงๆ